มาถึงแล้วที่ทะเลหัวหินใช่ไหมท่านคุณที่ทะเลหัวหินนี่ที่พักอันนี้เด็กๆมาถึงที่พักรีสอร์ทที่หัวหินแล้วเอาใส่ดีๆไหนเจน่าไหนเจนคุณเจน่าลงไหมลงไหมลงมาดีลงมาเองไม่ค่อยลงเจนคุณมาตรงนี้แล้วมาลงมาลงมาแล้วนี่ครับบรรยากาศที่สุพัทรารีสอร์ทที่พักของเรานี่แต่คุณมานี่แล้วเจน่าไปไหนเจน่ามาถึงทะเลแล้วใช่ไหมเจน่ามาถึงทะเลยังปาหาพี่แทนคุณเร็วมาเดินไปหาพี่แทนคุณกันนะครับพัทรารีสอร์ทหัวหินตรงโน้นเป็นเขาตะเกียบตรงนี้เป็นทันคุณแต่แล้วดีๆไม่ก่อนเลยปะเดี๋ยวตกออกมางี้ออกมางี้เร็วออกมางี้ออกมาเร็วปะเดี๋ยวนี่มันก็ไปหายายไปหาแม่ไหนเจน่าเจน่ากินไปแล้วเหรอนี่มีหมาด้วยเห็นไหมนี่เร็วเจน่าเร็วเจน่าดูหมาเดียวเห็นไหมนี่หมาน่ารักน่าย่นด้วยเล่นมันไหมคุณเล่นหมาไหมหมาก็มาเที่ยวมาเที่ยวทะเลหมามาเที่ยวทะเลเหมือนกันเลยเห็นไหมไปไหนวะนี่ดีนู่นมีลิงมาด้วยมีลิงมานู่นลิงมันมาเนี่ยเขาไล่เลยนี่เจน่าระวังนี่ลิงมาเจน่าแล้วเห็นไหมลิงมาอย่าไปให้อาหารมันนะเพราะเดี๋ยวมันเคยกลัวเดี๋ยวมันจะมาลื้อของงั้นระวังนะระวังมันขู่นะมันขู่ดูระวังนะเจน่ากลัวไหมไหนล่ะขู่เอานะเนี่ยมันปีนไปนู่นแล้วนั่นเกิดไปแล้วปีนไปไหนมันไปแล้วเห็นไหมล่ะนายคุณมันดูลิงนี่แล้วลิงมันไปแล้วนู่นไปยังกันนะลิงไปยังไปแล้วเหรอมาเลยคุณมาถอดออกแล้วเหรอถอดมาตาเก็บไว้ให้มาเช็ดถอดกันเหรอมาตาเก็บไว้ใส่ใช่ไหมใส่ไหมใส่มาใส่สวยเลยเอามาตาคุณมาใส่ไหมใส่มาไปต่อเลยเดี๋ยวตาปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะบ๊ายบายก่อนเร็วเจน่าบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายค่ะ
วันนี้ปิดคลิปแค่นี้นะคะ